เคยเป็นกันไหมคะหลังจากที่เราได้รับการผ่าตัดโดยการที่มีหัตถการบล็อกหลังแล้วทำให้ต่อมามีอาการปวดหลังสาเหตุที่แท้จริงมันเพราะอะไรกันแน่เดี๋ยวมาฟังได้ในคลิปนี้เลยค่ะคลิปนี้นะคะค่อนข้างยาวเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ใจร้อนนะคะสามารถไปฟังตอนท้ายที่เป็นสรุปได้หรือรอติดตามในคลิปสั้นของเราก็ได้ค่ะอย่าบ่นนะว่าคลิปยาวไปอยากให้รู้ข้อมูลจริงๆค่ะเพราะว่าข้อมูลในเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วก็ตั้งใจหามาให้เลยค่ะเคยทำคลิปไปแล้วนะคะในเรื่องของการบล็อกหลังทำให้ปวดหลังจริงหรือเปล่าซึ่งตอนสุดท้ายคลิปก็บอกว่าการบล็อกหลังนั้นไม่ได้ทำให้ปวดหลังแต่หลายๆคนก็มาบ่นในคอมเมนต์ค่ะว่ามันทำให้ปวดหลังจริงๆนะหลังจากที่ทำคอนเทนต์ออกไปแล้วก็มีดราม่าบอกว่าได้อ่านบ้างหรือเปล่าที่คนคอมเมนต์ว่าเฮ้ยมันทำให้ปวดหลังจริงๆนะซึ่งเราก็ได้ไปค้นหาข้อมูลมาเพิ่มค่ะเราก็เจอด้วยค่ะว่าการบล็อกหลังนั้นทำให้ปวดหลังแต่สาเหตุนั้นมันก็มีหลากหลายเหมือนกันค่ะเดี๋ยวมาฟังกันว่าการบล็อกหลังนั้นทำให้ปวดหลังสาเหตุที่แท้จริงนั้นเพราะอะไรการบล็อกหลังก็คือเป็นหัตถการอย่างหนึ่งนะคะซึ่งจะใช้ในการผ่าตัดโดยเฉพาะผ่าตัดบริเวณช่องท้องด้านล่างนะคะแล้วก็อาจจะเป็นบริเวณด้านล่างส่วนล่างของร่างกายเช่นที่ขานะคะรวมไปถึงการคลอดบุตรแบบธรรมชาตินะคะแต่ว่าบล็อกหลังเพื่อให้ลดความเจ็บปวดนั่นเองค่ะโดยการบล็อกหลังนั้นก็จะมีการที่ฉีดยาเข้าไปนะคะบริเวณช่องไขสันหลังซึ่งหลายๆคนที่ผ่านการบล็อกหลังไปแล้วนะคะเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะกลัวหัตถการนี้ค่อนข้างมากค่ะเพราะว่ามันจะต้องมีท่าทางที่เหมาะสมในการที่จะฉีดยาเข้าไปนะคะโดยทั่วไปก็จะเป็นลักษณะว่าการกอดเข่านะคะให้ชิดกับตัวมากที่สุดแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการแทงเข็มให้ทะลุเข้าไปอยู่ในช่องว่างของไขสันหลังนะคะซึ่งก็ต้องเป็นจุดที่พอดีพอเหมาะนะคะถ้าแทงไม่ถูกจุดหรือไปโดนบางอย่างนะคะก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะดังนั้นผู้ที่ทำหัตถการนี้ต้องมีความเชี่ยวชาญพอสมควรค่ะดังนั้นนะคะในเรื่องของการบล็อกหลังแล้วทำให้ปวดหลังเนี่ยก็หลักๆอาจจะมีสาเหตุที่แท้จริงอยู่2สาเหตุนั่นก็คือ 1. การบาดเจ็บระหว่างที่มีการทำหัตถการนี้นะคะอาจจะเป็นลักษณะท่าทางที่ไม่เหมาะสมนะคะหรือว่าอาจจะเป็นกระบวนการในการที่ทำหัตถการมีความผิดพลาดค่ะก็อาจจะทำให้มีความเจ็บเพิ่มมากขึ้นค่ะรวมไปถึงความเครียดของกล้ามเนื้อนะคะแปลเป็นภาษาไทยเขาประมาณนั้นนะคะความเครียดของกล้ามเนื้อระหว่างการที่จะต้องมีการผ่าตัดนะคะหรือว่าการคลอดนั่นเองค่ะหลักๆก็จะเป็น2สาเหตุนี้ที่คาดเดาว่าอาจจะทำให้เกิดอาการปวดหลังตามมาค่ะส่วนในเรื่องของงานวิจัยสนับสนุนนะคะที่บอกว่ายังไงก็ตามนะคะไปหาข้อมูลมาใหม่แล้วเขาก็บอกว่าการบล็อกหลังส่วนใหญ่มันไม่ได้เป็นสาเหตุของการปวดหลังนะคะรวมไปถึงไอ้2ข้อที่พูดไปที่เป็นสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้ปวดหลังนั้นนะคะส่วนใหญ่มันจะอยู่แค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นค่ะจะไม่ได้ก่อให้เกิดผลในระยะยาวนะคะดังงานวิจัย3งานที่ยกมาค่ะงานแรกนะคะอันนี้ค่อนข้างเก่านิดนึงค่ะประมาณปี2001ค่ะบอกว่าการบล็อกหลังนั้นนะคะไม่ได้ทำให้เกิดอาการปวดหลังถาวรค่ะแต่จะเกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ชั่วคราวนะคะแล้วก็จะหายไปได้เองภายในไม่กี่วันหรือว่าไม่กี่สัปดาห์ค่ะส่วนงานวิจัยที่2นะคะอันนี้เป็นการเปรียบเทียบระหว่างการบล็อกหลังในผู้หญิงที่คลอดบุตรนะคะโดยคลอดแบบธรรมชาตินะคะเทียบระหว่างคนที่บล็อกหลังกับคนที่ไม่บล็อกหลังเมื่อตามไปดูแล้วนะคะใน2กลุ่มนี้มีอาการปวดหลังในระยะยาวไม่แตกต่างกันค่ะก็คือผู้หญิงที่คลอดบุตรโดยการที่บล็อกหลังกับไม่บล็อกหลังมีอุบัติการณ์ในการปวดหลังในระยะยาวนั้นไม่แตกต่างกันค่ะและอันสุดท้ายค่ะเป็นการรวบรวมงานวิจัยหลายๆงานนะคะมาใช้สถิติวิเคราะห์ค่ะปรากฏว่าผลก็ออกมาว่าการที่เราทำหัตถการบล็อกหลังนั้นนะคะไม่ได้มีความสัมพันธ์ชัดเจนในการที่จะเกิดอาการปวดหลังในระยะยาวแต่อย่างไรก็ตามอาจจะเกิดอาการปวดหลังเฉียบพลันได้หลังจากที่ทำหัตถการบล็อกหลังนั่นเองค่ะโดยสรุปแล้วนะคะ
งาน3งานนี้นะคะก็คือเขาบอกไปในแนวทางเดียวกันค่ะว่าการบล็อกหลังนั้นอาจจะทำให้เกิดอาการปวดหลังได้แต่เป็นลักษณะว่าปวดหลังเฉียบพลันซึ่งเป็นผลมาจากการทำหัตถการนั่นเองค่ะแต่ในระยะยาวแล้วนะคะการเกิดอาการปวดหลังนั้นไม่แตกต่างกันค่ะระหว่างคนที่ได้บล็อกหลังกับไม่บล็อกหลังนั่นเองค่ะฟังมาถึงตรงนี้แล้วหลายๆคนที่เคยผ่านการบล็อกหลังแล้วมีอาการปวดหลังอาจจะคิดว่าเฮ้ยใช่หรอมันไม่จริงนะฉันเนี่ยผ่านการบล็อกหลังมาแล้วก็ปวดหลังมาเลยปวดเรื้อรังมาเลยไม่หายสักทีอย่างเงี้ยนะคะซึ่งในคนที่บล็อกหลังเนาะมันก็คือการทำหัตถการก่อนที่จะไปมีการผ่าตัดหรือว่าการคลอดบุตรนั่นเองโดยวิธีธรรมชาติซึ่ง2กรณีนี้นะคะอาจจะนำมาซึ่งอาการปวดหลังก็เป็นได้ค่ะเราก็เลยได้ไปหาข้อมูลมาแล้วล่ะค่ะว่า2กรณีนี้ทำให้เกิดอาการปวดหลังได้ยังไงสำหรับกรณีที่1นะคะในคนที่มีการผ่าตัดโดยเฉพาะการบล็อกหลังก็คือผ่าตัดบริเวณช่องท้องอะค่ะการผ่าตัดลงไปที่บริเวณช่องท้องก็คือต้องผ่าลงไปจนถึงอวัยวะภายในนะคะซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าชั้นผิวหนังชั้นใต้ผิวหนังที่เป็นไขมันแล้วก็ชั้นกล้ามเนื้อต้องโดนผ่าโดนกรีดลงไปนะคะถึงจะลงไปถึงที่ภายในที่ช่องท้องได้ซึ่งเมื่อเราได้รับการผ่าตัดไปแล้วการที่จะใช้กล้ามเนื้อเหมือนเดิมมันก็ใช้ไม่ได้เช่นมีอาการเจ็บหน้าท้องหลังผ่าตัดดังนั้นเวลาที่เราเคลื่อนไหวจะไปใช้กล้ามเนื้อที่หลังค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องมีการเปลี่ยนแปลงท่าทางไปจากเดิมเช่นเวลาจะลุกเวลาจะนั่งจะใช้กล้ามเนื้อที่หลังค่อนข้างเยอะเลยนะคะจากเดิมที่อาจจะมีการเกร็งหน้าท้องช่วยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งพอหลังจากผ่าแล้วมันเจ็บมันก็ไม่สามารถที่จะทำได้อย่างที่2ค่ะก็คือเกี่ยวเนื่องเลยนะคะกับข้อแรกหลังผ่าแล้วนะคะถึงแม้ว่าจะผ่านไปเดือน2เดือน6เดือนถ้ามันค่อนข้างเป็นแผลใหญ่เนาะก็อาจจะทำให้เกิดการกล้ามเนื้อไม่สมดุลค่ะการต่อของกล้ามเนื้อมันก็อาจจะค่อนข้างช้าโดยเฉพาะคนที่ผ่าแล้วเย็บหลายๆเข็มเนาะมันก็กว่าจะกลับคืนมาได้เหมือนเดิมก็ใช้เวลาค่ะดังนั้นเวลาที่เราใช้งานกล้ามเนื้อก็ค่อนข้างจะใช้งานกล้ามเนื้อที่หลังไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะอย่างที่3นะคะการนอนพักฟื้นค่ะอันนี้แล้วแต่คนนะคะบางคนแผลเล็กก็อาจจะนอนพักฟื้นไม่นานแต่บางคนแผลใหญ่ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานซึ่งในช่วงที่เรานอนพักฟื้นไปนั้นกล้ามเนื้อก็ไม่ค่อยถูกใช้นะคะส่วนใหญ่ก็มีแต่นอนอยู่บนเตียงอาจจะเดินได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นสาเหตุทำให้กล้ามเนื้อเราไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวค่ะหลายๆคนอาจจะงงนะคะตะกี้บอกว่าเคลื่อนไหวเยอะก็ปวดอันนี้เคลื่อนไหวน้อยก็ปวดใช่ค่ะการใช้งานกล้ามเนื้อก็คือต้องใช้ให้เหมาะสมให้พอดีการใช้งานเยอะเกินไปก็อาจจะทำให้ปวดได้เหมือนกันหรือการไม่ใช้งานเลยกล้ามเนื้อที่มีอยู่ก็ไม่แข็งแรงก็เหี่ยวก็ฝ่อได้ค่ะและสุดท้ายอย่างที่4ค่ะการใช้ยาต่างๆนะคะก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดอาการตึงกล้ามเนื้อปวดกล้ามเนื้อได้เหมือนกันค่ะดังนั้นก็เลยทั้งหมดทั้งมวลเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการปวดได้หลังจากที่เราผ่าตัดนะคะการบล็อกหลังในหญิงตั้งครรภ์ที่ต้องการคลอดบุตรตามธรรมชาตินะคะด้วยวิธีธรรมชาติเนี่ยก็มีโอกาสปวดหลังได้เหมือนกันนะคะซึ่งสาเหตุนั้นมาจากการที่ตั้งครรภ์หรือเปล่านะคะอันนี้ก็ยังเป็น question อยู่เนาะก็เลยมีทฤษฎีในการที่จะอธิบายถึงอาการปวดหลังได้ในหญิงตั้งครรภ์ที่คลอดบุตรด้วยวิธีธรรมชาติแต่อาศัยการบล็อกหลังแล้วก็หลังบล็อกหลังนั้นมีอาการปวดขึ้นมาแบบต่อเนื่องแบบเรื้อรังเลยนะคะสาเหตุก็เป็นได้หลายๆอย่างค่ะอันดับแรกอาจจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนระหว่างที่เราตั้งครรภ์แล้วก็ทำให้พวกกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานหรือว่าเอ็นข้อต่อต่างๆมีการหย่อนการขยายตัวเพื่อทำให้รองรับทารกได้นะคะโดยเฉพาะในช่วงที่ไตรมาสท้ายๆแล้วที่เด็กทารกตัวค่อนข้างใหญ่เนาะร่างกายก็เลยต้องมีการขยายพื้นที่เพิ่มนะคะแล้วก็หลังจากที่คลอดบุตรไปแล้วก็ยังอาจจะทำให้มีอาการปวดตามมาได้เนื่องจากพวกกล้ามเนื้อต่างๆมีการหย่อนแล้วก็ไม่แข็งแรงเหมือนเดิมค่ะก็เลยทำให้เกิดอาการปวดตามมาก็ได้การเพิ่มขึ้นของน้ำหนักตัวค่ะก็ทำให้ร่างกายต้องได้รับแรงกดเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะที่บริเวณหลังแล้วก็หมอนรองกระดูกแบบนี้ค่ะการเปลี่ยนแปลงจุดศูนย์ถ่วงต่างๆเวลาที่เราตั้งครรภ์ก็จะทำให้หน้าท้องขยายมากขึ้นการรับ
แรงต่างๆของร่างกายอาจจะถูกถ่ายไปที่หลังมากขึ้นนะคะซึ่งก็ทำให้เกิดอาการกล้ามเนื้อหลังอักเสบหรือว่าอาจจะเป็นมากกว่านั้นแล้วก็ทำให้เกิดอาการปวดก็ได้ค่ะหลังคลอดลูกแล้วคุณแม่ก็จะต้องอุ้มลูกเองอาจจะมีการก้มยกของการใช้เครื่องทุ่นแรงแต่บางทีก็ทำให้ปวดหลังได้เพิ่มขึ้นอย่างเช่นพวกเป้อุ้มเด็กค่ะถึงแม้ว่าอาจจะปวดแขนน้อยลงแต่ว่าน้ำหนักมาอยู่ที่หลังเพิ่มมากขึ้นค่ะก็ทำให้เกิดอาการปวดหลังได้การที่ระหว่างคลอดนะคะทำให้กล้ามเนื้อเครียดเกร็งนะคะแล้วก็ทำให้เกิดอาการปวดตามมาได้ค่ะโอเคก็จบไปแล้วนะคะประมาณนี้ที่อาจทำให้เกิดอาการปวดหลังได้นะคะหลังจากที่เรามีการบล็อกหลังแล้วก็คลอดบุตรไปก็ทำให้เกิดอาการปวดหลังตามมาค่ะแต่ก็อย่างที่บอกในงานวิจัยเขาบอกว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกันระหว่างกลุ่มที่บล็อกหลังกับไม่บล็อกหลังนั่นเองค่ะและอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะอย่าลืมคิดถึงอายุค่ะยิ่งอายุมากขึ้นนะคะทำไมถึงเป็นปัจจัยที่ทำให้ปวดเพราะว่าร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเดิมค่ะโดยเฉพาะในคนที่อายุ40ปีขึ้นไปกล้ามเนื้อเราจะสลายเพิ่มมากขึ้นค่ะซึ่งถ้ากล้ามเนื้อสลายเนี่ยเวลาที่เราออกแรงหรือว่าอยู่เฉยๆก็ตามค่ะแรงกดที่ลงไปที่กระดูกสันหลังพอกล้ามเนื้อมันน้อยมันก็จะกดลงไปที่กระดูกโดยตรงก็จะทำให้อาการปวดเพิ่มมากขึ้นรวมไปถึงความเสื่อมต่างๆนะคะเช่นกระดูกเริ่มเสื่อมแล้วมีหินปูนมาเกาะโดยเฉพาะที่กระดูกนะคะก็จะเริ่มมีหินปูนมาเกาะที่กระดูกสันหลังได้นะคะซึ่งเป็นความเสื่อมของร่างกายค่ะรวมไปถึงในหมอนรองกระดูกเองปริมาณน้ำก็จะน้อยลงความยืดหยุ่นก็จะลดลงก็เลยเป็นสาเหตุทำให้เกิดการบาดเจ็บแล้วก็การปวดหลังได้ง่ายมากขึ้นค่ะก็จบไปแล้วนะคะคลิปนี้ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวค่ะโดยสรุปแล้วก็คือถึงแม้จะไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมอีกนะคะก็ยังมีงานวิจัยมายืนยันว่าสุดท้ายการบล็อกหลังนั้นไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการปวดหลังแบบเรื้อรังค่ะแต่ว่าอาจจะปวดแบบเฉียบพลันได้ในระยะสั้นๆแล้วก็จะหายไปเองค่ะแต่ในกรณีคนที่แบบฉันบล็อกหลังมาอาจจะบล็อกมาเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วมีอาการปวดณวันนี้ค่ะจริงๆอาจจะไม่ได้เป็นสาเหตุที่เกี่ยวข้องกับการบล็อกหลังในอดีตก็ได้นะคะซึ่งมันก็จะมีหลายๆปัจจัยเลยที่ทำให้เกิดอาการปวดหลังขึ้นมาได้นะคะโดยเฉพาะอาการปวดหลังเรื้อรังนะคะดังนั้นนะคะในคนที่กำลังจะไปผ่าแล้วจะต้องมีการบล็อกหลังนะคะหรือว่าคนที่เพิ่งบล็อกหลังมาได้ไม่นานนะคะสิ่งที่สำคัญเลยนะคะหลังจากการที่เราได้รับหัตถการเนี้ยอย่าลืมดูแลตัวเองดีๆนะคะยืดกล้ามเนื้อออกกำลังกายกล้ามเนื้อให้แข็งแรงรวมไปถึงการใช้งานกล้ามเนื้ออย่างเหมาะสมสมดุลนะคะก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดอาการปวดหลังได้หรือว่าใครที่กำลังจะได้รับการผ่าตัดแล้วจะต้องบล็อกหลังนะคะในขั้นตอนของการบล็อกหลังพยาบาลหรือแพทย์ผู้ทำการบล็อกหลังจะแจ้งขั้นตอนค่อนข้างละเอียดเลยรวมไปถึงการจัดท่าทางให้เหมาะสมนะคะพยายามทำใจให้สบายๆอย่าไปเครียดมากนะคะเพราะว่ามันจะส่งผลทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งเกร็งแล้วก็ทำให้การทำหัตถการนั้นเป็นไปได้ยากแล้วก็อาจจะเกิดการบาดเจ็บได้เหมือนกันค่ะหลายๆคนก็ถามมานะคะว่าเฮ้ยพูดได้ขนาดนี้เคยบล็อกหลังหรือเปล่าเอาจริงๆนะเคยค่ะก็คือตอนคลอดลูกคนที่2นะคะคนแรกคลอดด้วยวิธีธรรมชาติแต่ไม่ได้บล็อกหลังแต่คนที่2บล็อกหลังเพื่อที่จะผ่าคลอดค่ะถามว่ามันแตกต่างกันไหมระหว่างการบล็อกหลังกับไม่บล็อกหลังจริงๆเราไม่แตกต่างกันเลยค่ะอาการปวดหลังที่เกิดขึ้นหลังจากการคลอดบุตรนั้นถามว่าเกี่ยวข้องกับการบล็อกหลังไหมโดยส่วนตัวคิดว่าไม่เกี่ยวค่ะเพราะว่าพอบล็อกหลังไปแล้วอีกตั้งนานค่ะจนลูกโตน้ำหนักเยอะๆแล้วอุ้มลูกเยอะแล้วถึงจะปวดหลังซึ่งก็จะเหมือนกันระหว่างคนที่1กับคนที่2ค่ะก็คือพอลูกน้ำหนักเยอะขึ้นแล้วเราอุ้มเยอะก็จะทำให้เกิดอาการปวดหลังซึ่งสาเหตุชัดเจนมาจากการใช้งานนั่นเองค่ะแต่ถ้าใครมีประสบการณ์ที่แตกต่างก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆด้วยภาษาสุภาพนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบคลิปนะคะถ้าท่านใดชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกใน YouTube เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆตอนใหม่ๆของเรานะคะและท่านใดที่ต้องการติดตามคอนเทนต์อื่นๆของพวกเราสามารถติดตามได้ที่ทาง
เพจ Facebook บัณฑิตกายภาพจะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสุขภาพมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบก่อนใครเลยค่ะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด See First ให้ด้วยนะคะรวมไปถึงท่านที่ชอบเล่น TikTok สามารถกดติดตามเราได้แล้วทางบัณฑิตกายภาพใน TikTok นะคะและท่านใดที่ใช้ LINE สามารถกดเป็นเพื่อนกับเราได้ที่บัณฑิตฟิสิโอซึ่งก็สามารถติดตามคอนเทนต์ที่เป็นคลิปวิดีโอของพวกเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ